สบายดียามแรงเด้อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนกำลังสิพากันมาปลูกมันรอบสองจ้าพี่น้องทางมันเอาแบบไว้นี่มันน่าจะปลูกอ่ะย่อย่อซะย่อซะย่อย่อทางนี้มีหมูแดงเลยลูกน้องเนยกลนคล้องคู่ไว้ให้เลยโอเคแต่ใช้โครงกลางก็ได้ไม่จะมันยาวไปได้ซ้ำๆกันก็คล้องเนยคล้องนี้มันยาวได้ตายของไฟสีงามใส่ฝุ่นไว้เนี่ยอย่าไปต้องสะออกเลยบ่สะเก็บออกแต่ตัวเพื่องสบายดีปะลูกแม่ลูกสบายดีป่าลูกสบายดีป่าลูกมาหาไปยังไงน้องสบายดีป่าลูกมาหาน่ะสบายดีป่าลูกเนี่ยสบายดีป่าลูกให้มาแล้วป่าไม่ยาวใช่ปะ เนี่ยก็ตัดออกทับเตรียมทับแล้วก็ตัดก็ปลูกนั่นเลยปลูกไปนั่น
ป้าถึงอันกล่องไก่แค่ไปกำลังรักษาเผื่อมันติดเผื่อมันงามบ่นั้นมันบ่อยากงามก็เลยมาปลูกอยู่ที่ใส่ไว้ตุ๊กๆอันนี้ก็
นิดหน่อยเล่นลูกเลยเดี๋ยวโฮมปลูกแล้ว3 เครือมาลูกเอ้ย3มันคล้องเนาะปลูกไปหน่อยเป็นกับเพื่อนเลยขอบคุณปลาลุงเบอร์ที่มาเบิ่งมาชมพอกันใหม่คลิปหน้า